สวัสดีครับอภพล ณัฐวินครับรับบทเป็นตรินครับเป็นดรตรินสุวรรณภาสความน่าสนใจของตัวละครนี้มันคือเขาเป็นด็อกเตอร์ที่มีความจริงจังทั้งชีวิตเขามีแบบแผนในชีวิตหมดเลยว่าเขาอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรโตมาด้วยการที่มีคุณอาปูทางให้แล้วก็ไปเรียนที่ฝรั่งเศสจบมาเพื่อเป็นนักเศรษฐศาสตร์แต่ทีเนี้ยบังเอิญว่าพอเขากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่ประเทศไทยอ่ะพอเขาเจอผู้คนต่างๆเขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไอ้ความจริงจังของเขาอ่ะมันจะทำให้มันอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงโลกแห่งความเป็นจริงคิดว่าเหมือนในแง่ของความจริงจังผมเป็นคนจริงจังมากแต่ก่อนแบบจะเป็นคนยิ้มยากมากเพราะว่าแบบจริงจังไปหมดเลยคิดว่าสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งยากเพราะว่ามนุษย์เรามันไม่อยากยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วไงมันก็เลยยากว่าเฮ้ยอันนี้มันคือเราหรอวะอย่างเงี้ยแต่พอวันที่ยอมรับโอเคใช่ฉันเป็นคนจริงจังโอเคตัวโปรเป็นคนจริงจังที่อยากให้งานออกมาดีแต่ว่าดรินเนี่ยเขาจริงจังอยากให้ทุกสิ่งโลกสังคมประเทศดีขึ้นแล้วว่าโอ้สเกลมันใหญ่กว่าแต่ความจริงของฉันกับตัวละครเนี่ยมันต่างกันแบบไหนโอเคสิ่งเนี้ยไอ้คำถามเนี้ยมันเลยเหมือนแยกตัวโปรกับตัวละครออกมาได้ก็ศึกษาตอนแรกบุคลิกภาพก่อนบุคลิกภาพของคนยุคนั้นที่เขามีความเนี้ยบเช่นแบบถ้าจำชื่อไม่ผิดนะอแลงเดลองที่เป็นนักแสดงฝรั่งเศสเขามีความเท่ที่มันสบายคิดว่าตัวละครเนี้ยเป็นคนที่มีบุคลิกภาพคล้ายดรินในจินตนาการของทั้งโปรแล้วก็ทีมเพราะเขาเป็นคนที่ gentleman มีความเป็นสุภาพบุรุษที่แบบมีท่าทางธรรมะทแมงแล้วก็มีความสบายอยู่นะคือตัวเองเขามีความเป็นธรรมชาติแต่ว่าเขาจะจริงจังในแง่ของความคิดความอ่านเขาอะเรื่องอื่นก็แน่นอนว่าต้องศึกษาภาษาฝรั่งเศส Bonjour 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 คือเขาบอกว่าไอ้เสียงท้ายเนี่ยมันส่งผลต่อความเข้าใจอย่างมากเขาบอกว่ามันเป็นภาษาที่สวยเป็นอันดับต้นๆของโลกพอไปฟังมันพูดจริงมันก็สวยจริงอ่ะมันยากมากเลยแล้วก็ค่อยๆไปศึกษาเนี่ยเศรษฐศาสตร์สภาพแวดล้อมของคนยุคนั้นแล้วก็การเมืองของคนยุคนั้นก็ไปศึกษาไปเรื่อยๆไอ้การพูดของโปเนี่ยคือโปพูดเพราะแค่อยากสื่อสารว่าเราอยากหมายความแบบนี้จริงๆแล้วเราแค่อยากทำให้เขาเข้าใจงั้นการพูดมันก็เลยชัดถ้อยชัดคำออกมาคือตรินเขาอยากให้ทุกคำคนฟังเข้าใจมันเลยแบบมาถ้าที่จำได้เลยครั้งแรกเลยคือที่ฝรั่งเศสฉากจูบกับแพรรู้สึกว่าคือนักแสดงคนนี้เขาแคสมานะนักแสดงต่างชาติแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเราไม่เคยเวิร์กช็อปด้วยกันไปถึงคือแนะนำตัวกันซีนวิ่งตรงสะพานอะไรเงี้ยคือโอเคคือตากล้องซึ่งคือพี่เปียเก่งเขามีทักษะแต่ว่าคือในแง่ของตัวละครที่สามารถถ่ายทอดมาได้ก็รู้สึกว่ามันเจ๋งอะที่เรารู้สึกว่าเขาคือแฟนเราจริงๆที่ไทยซีนที่สนุกก็คือซีนที่เข้าไปในกลุ่มฮิปปี้เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยไอช่วงเวลาที่ธันวาให้เราถอดเสื้อผ้าเนี่ยมันบ่งบอกความเป็นตัวละครได้อย่างแท้จริงเลยเพราะตอนนั้นคือรู้สึกเลยว่ามันไม่สกปรกเหรอคือโอเคพื้นฐานผมคนรักเสื้อผ้าอยู่แล้วด้วยคือโปก็จะเข้าใจความรู้สึกดรินอย่างดีถ้าสมมติว่าโปรักเสื้อผ้า10ดรินแม่งคือ100อะแล้วก็แบบครับไม่หมดโอ้โหถอดโหรองเท้ามันเป็นดีเทลที่มันบ่งบอกตัวละครนี้เลยว่าตัวละครนี้มี attitude ยังไงในการใช้ชีวิตแล้วก็ซีนอพอลโลคือโปเป็นหนึ่งในทีมเสื้อผ้าด้วยไงคือโอเคคือพี่ปอเขาบอกโจทย์มาว่าเขาอยากได้ชุดดำทั้งชุดแล้วคุยว่าเฮ้ยแต่ว่าทักซิโดมันไม่เคยมีข้างในมันสีดำมันจะยังไงวะโอเคโอเคงั้นเราตัดชุดดำก็ได้ลองดูแต่อะไรล่ะที่มันบ่งบอกว่าคนนี้เขามางานแฟนซีแบบนี้อะไรล่ะก็คิดกันเฮ้ยถ้างั้นใส่จิวเวลรี่ไหมก็ใส่จิวเวลรี่แล้วอะไรล่ะที่จะบ่งบอกว่าดวงจันทร์มันน่าจะเป็นพระจันทร์แล้วคุยกับทีมเป็นพระจันทร์แบบไหนวะที่มันจะแบบโดดเด่นออกมาเลยในชุดดำปิ้งออกมาเฮ้ยมันต้องเป็นเหมือนแบบเพชรว่ะอันนี้มันมีทรงนั้นเขาบอกเขาเริ่มวาดคือเขาทำได้แบบที่เราต้องการเราบอกว่าเฮ้ยขอให้ชุบคล้ายทองคำขาวได้ไหมมันจะได้แบบเปล่งออกมาเพราะเขาใส่ชุดดำชุดนี้มันจะได้แบบเปล่งออกมาเลยปิ้งนั่นแหละก็เป็นซีนที่เห็นแล้วก็ภูมิใจทั้งในแง่ฉากแล้วก็แง่ตัวละครก็ติดตามชาย The Series ที่ VTV ก็ช่อง 7 HD ช่วงเวลา 4 ทุ่มหรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้ก็ไปสมัคร VIP ที่ VTV แล้วก็มา enjoy กันและที่สำคัญก็มี original soundtrack ของชาย The Series เหมือนกันใน streaming พระจันทร์มันมีอีกด้านที่มันไกลแล้วคุณเคยไปหรือยังคุณต้อง take a chance นะ take a chance ที่จะไปดูชาย The Series แล้วมาเจอกันกับอาโปและทุกตัวละครครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะสอนนักเรียนทุกคนนะ